ตอนนี้ก็คือแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเมฆหมอกเต็มไปหมดครับรอบตัวนะครับเดินไปก็ทางรถไฟมาโผล่ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเราไปทางเดียวกันนะครับก็คือมุ่งไปสู่ยอดเขาเหมือนกันนะครับคือถ้าวันนี้ฝนหรือหิมะนี่ก็คือมันอันตรายมากนะครับโชคดีว่าวันนี้นี่เรามาในวันที่อากาศดี